คูตี้เปิดตัวหมอนอัจฉริยะด้วย AI ช่วยบรรเทาปัญหาการนอนกรนหมอนนี้ดูเหมือนหมอน Memory Foam ทั่วไปแต่มีสาย Power Cable และระบบตรวจจับพิเศษที่ดีเทคการสั่นสะเทือนจากการนอนกรนเมื่อดีเทคได้ระบบ Bone Conduction จะปรับหมอนอัตโนมัติเพื่อเปลี่ยนท่านอนแก้ไขการอุดกั้นทางเดินหายใจข้อมูลที่รายงานมีความแม่นยำกว่า 90% และหมอน2ใบสามารถทำงานพร้อมกันได้โดยไม่รบกวนกันระบบนี้อาศัย Airbag ภายในหมอน AI ที่สามารถปรับตำแหน่งศีรษะได้โดยไม่ต้องปลุกผู้ใช้หากไม่ต้องการใช้ระบบปรับอัตโนมัติก็สามารถปิด Smart Intervention และบันทึกเฉพาะข้อมูลการนอนในแอปพลิเคชันครับอัปเดตข่าวสารวงการ AI ได้ที่พร้อม Expert